สวัสดีค่ะพบกับฝ้ายเฟรย่ากันอีกแล้วนะจ๊ะใน EP นี้จะมาตอบคำถามที่ได้มาจากน้องๆนักศึกษาที่ยังเรียนอยู่และที่เพิ่งเรียนจบกันเป็น EP ที่2นะคะมีประมาณ10กว่าคำถามแต่ว่าบางคำถามมันก็เหมือนเป็นคำถามคล้ายๆกันฝ้ายก็รวบตอบเป็นคำถามเดียวเนาะเริ่มกันเลยนอกจากรับงานลูกค้าแล้วยังมีอะไรอย่างอื่นทำด้วยไหมคะจากที่ได้บอกใน EP แรกแล้วเนาะว่าในเรื่องการเงินเนี่ยฝ้ายจะมีรายได้ที่มาจากทางหลายทางนะคะหนึ่งเลยก็คือฝ้ายเปิดเวิร์กช็อปนะคะซึ่งเป็นรายได้รองลงมาเลยแหละจากรับงานลูกค้าเนาะแล้วก็2รายได้ที่ฝ้ายได้จากการขายลิขสิทธิ์รูปวาดให้แอปพลิเคชันเจ้าหนึ่งนะคะก็คือ Lake Coloring นั่นเองนะคะก็คือเป็นแอปพลิเคชันเอาไว้ระบายสีเนาะ3รับงานวาดรูปตามอีเวนต์อันนี้งานมันก็คล้ายๆงานลูกค้านะก็คือจะมีแบรนด์ติดต่อเข้ามาให้ไปวาดรูปในช็อปเขาเองก็คือไปวาดลูกค้าเขาอะไรประมาณเนี้ยช็อปที่ฝ้ายได้ไปร่วมงานด้วยนะคะก็คือมีหลุยส์วิตตองนะคะมีแมงโก้โบเทก้าวานิต้านะคะแล้วก็แบรนด์เฟนดิแล้วก็อันล่าสุดนี่เลยก็คือแบรนด์ Tiffany CO นั่นเองข้อ4ฝ้ายเนี่ยมีรายได้มาจากการขายลิขสิทธิ์นะคะมีลิขสิทธิ์ที่ฝ้ายขายให้กับลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาว่าเหมือนกับว่าเขาเห็นรูปว่าตาม IG ของฝ้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาขอซื้ออะไรเงี้ยฝ้ายก็ขายนะแต่ว่าตอนนี้ขายไม่หมดแล้ว ยังไงก็พยายามทำเพิ่มค่ะแล้วล่าสุดนะคะฝ้ายกำลังจะเปิดคอร์สสอนวาดออนไลน์นะคะก็คือเหมือนเป็น passive income อีกทางหนึ่งแหละเนาะขายของอีกแล้วจ้า ก็ต้องขายของสิไม่งั้นจะเอาเงินที่ไหนมากินข้าวล่ะจริงปะก็คือรายได้ที่นอกเหนือจากรับงานลูกค้าเนี่ยฝ้ายก็มีอยู่5ทางด้วยกันนะก็คือเปิดเวิร์กช็อปรายได้จากลิขสิทธิ์จากแอปพลิเคชันนะคะแล้วก็การวาดรูปตามอีเวนต์นะคะแล้วก็รูปที่ฝ้ายวาดไว้อยู่แล้วแล้วก็มีคนมาขอซื้อ5เลยก็คือกับคอร์สออนไลน์ค่ะที่กำลังจะเปิดข้อที่2งานของพี่ฝ้ายดูละเอียดดูต้องใช้สมาธิแรงกายใจมากและคุณภาพไม่มีตกเลยว้ายขอบคุณค่ะพี่ฝ้ายทำยังไงให้ตัวเองมีพลังในการทำงานและยังดูเต็มไปด้วยความสุขแบบนี้แกไปเห็นจนตอนไหนวะ ก็ไม่ได้มีความสุขตลอดเวลาก็แบบมีเหนื่อยบ้างอะไรอย่างนี้ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณก่อนนะคะคำถามหรือคำชมมันแยกไม่ออกเลยเรื่องความละเอียดของงานนะคะเอาจริงๆมันยังไม่ละเอียดขนาดนั้นนะถ้าไม่มีเรื่องของเวลาแล้วก็ตารางงานเข้ามาเกี่ยวฝ้ายว่ามันก็น่าจะไปได้อีกนะที่คนทั่วไปเห็นว่าละเอียดเนี่ยบอกเลยเพราะว่าฝ้ายเนี่ยทำมาค่อนข้างเยอะค่ะแล้วพอทำเยอะมันก็เหมือนชินมือไปเองอะเนาะแล้วก็อีกอย่างเนี่ย iPad เนี่ยมันสามารถทำให้งานละเอียดขึ้นได้มากๆเหมือนเพราะว่ามันซูมได้อะอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือฝ้ายเนี่ยเรียนรู้การประหยัดเวลาจากขั้นตอนอื่นมาแล้วก็มาโฟกัสมาใช้เวลาเอาตอนขั้นตอนวาดอะใช้เวลาในขั้นตอนที่ควรจะใช้เวลาจริงๆส่วนเรื่องความสุขและพลังในการทำงานเนี่ยขอบอกแบบตรงๆเรียวๆเลยนะก็คือเงินค่ะนะเงินนะความสุขในการทำงานศิลปะมันก็มีแหละแต่ว่าที่เรียวกว่าและที่จริงกว่าก็คือเงินปะเนาะก็คือป้ายเนี่ยเหมือนบังคับตัวเองเหมือนฝึกตัวเองให้กล้าฝันกล้าทำแล้วก็เวิร์กแล้วก็ทำงานหนักเพื่อให้ได้มันมาเนี่ยเป็นอย่างนี้มากกว่าหรือไม่ก็ถ้าอยากไดฟ์ให้ตัวเองแบบเก่งขึ้นนะก็ต้องลองจนดูค่ะอันนี้แบบพูดจากใจจริงลองจนดูนะเราจะมีกำลังใจในการทำงานขึ้นมากหลายเท่าตัวเลยเหมือนว่าจริงๆฝ้ายน่ะเคยมีเงินแบบติดบัญชีทั้งตัวแค่1,000อ่ะถึงขนาดต้องแบบโทรไปยืมเพื่อนอ่ะช่วงนั้นนะคือแบบไฟลุกมากบอกเลยแล้วแบบพอเราขยันพอเรามีเงินน่ะแล้วแบบเหมือนความสุขในการใช้ชีวิตมันก็จะมาเองอะเหมือนเรามีเงินของเราแล้วเราก็ใช้อะไรก็ได้อะไรเงี้ยมันก็จะแบบสบายใจขึ้นเนาะคำถามข้อที่3ทำยังไงให้มีสมาธิมุ่งมั่นในสิ่งที่เราทำอย่างต่อเนื่องตอบไงดีว่าคำถามนี้เพราะว่าทุกวันนี้ยังทำงานไปเล่นมือถือไปอยู่ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะบอกวิธีที่ใช้กับตัวเองเวลาต้องเล่นงานแล้วกันเนาะข้อ1เอามือถือไปวางไว้ไกลๆเลยค่ะ
แบบทำเป็นลืมไว้ในห้องนอนไว้อีกห้องนึงก็ได้หรือว่าจะปิด Wi-Fi ก็ได้นะต้องเดินไปดึงปลั๊กเราเตอร์เลยอะประมาณนั้นเลยข้อ2จับเวลานะคะเหมือนกับว่าเหมือนเราหลอกตัวเองอะว่าแบบเรารีบอยู่ถึงว่าจริงๆเราจะไม่รีบก็ตามอะไรเงี้ยสมมติว่าดอกไม้ดอกนึงอะไรเงี้ยจับเวลาไป10 นาทีอะไรเงี้ยก็ทำให้เสร็จทำให้ไวขึ้นเนาะวิธีข้อที่3คิดไว้ในใจว่ากำลังดำน้ำอยู่ห้ามลุกห้ามเงยหน้าจนกว่างานชิ้นนั้นจะเสร็จเหมือนดำน้ำมาแกวิธีที่4นะคะถ้ามีเพื่อนร่วมทีมนะก็นั่งทำกับเพื่อนอ่ะห้ามนั่งเมาส์กันนะบังคับกันทำงานอะไรอย่างงี้ก็จะช่วยมากขึ้นเนาะวิธีนี้ฟ้าทำบ่อยก็คือไปนั่งร้านกาแฟ24 ชั่วโมงค่ะนั่งร้านกาแฟ24 ชั่วโมงนะแบบบังคับตัวเองว่าถ้าไม่เสร็จห้ามกลับบ้านอะไรอย่างงี้วิธีข้อที่5บอกให้ลูกค้าทักมาทุกชั่วโมง จริงทำจริงทำจริงลูกค้านางชอบอยู่แล้วคำถามข้อที่4นะคะในชีวิตการทำงานจริงพี่รับงานนอกเหนือจากแนวทางของพี่บ้างไหมหมายถึงว่าสไตล์ที่ไม่ใช่ตัวเราเองใช่ปะคำถามนี้ถึงกับต้องนั่งหลังตรงเข้าโหมดซีเรียสเดี๋ยวฝ้ายจะแบ่งนักวาดออกเป็น2ประเภทแล้วกันนะคะก็คือประเภทแรกเนี่ยเก่งมากมีสไตล์มากยูนิคสุดทักษะเป็นเลิศโพสอะไรออกไปแม่งมีคนไลค์พรึบพรับเลยคือคนพวกนี้คุณไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกเพราะว่าเขาชัดเจนมากอยู่แล้วแบบสไตล์เขาชัดมากแล้วลูกค้าที่เข้ามาหาเขาเนี่ยมันก็เหมือนจะถูกคัดกรองโดยอัตโนมัติอยู่แล้วว่าสไตล์เขาชัดอยู่แล้วลูกค้าที่เข้ามามันก็ต้องชัดตามเนาะส่วนประเภทที่2เนี่ยก็คือคนที่มีทักษะติดตัวนะคะคือจะทำอะไรก็ได้อะซึ่งอันนี้มันเป็นดาบสองคมนะเพราะว่าเวลาที่เราทำอะไรก็ได้เนี่ยแล้วเราก็จะทำทุกอย่างตามที่คนอื่นสั่งเข้ามานึกออกปะเวลาคุณโพสต์งานอะไรเงี้ยมันก็เลยดูเหมือนกับว่าคุณทำอะไรก็ได้ไงทั้งที่บางทีอ่ะคุณอาจจะไม่ได้ชอบมันจริงๆปะใช่ไหมลูกค้าที่เข้ามาเลยมันก็เลยแบบว่ากระจัดกระจายต่างทิศทางกันไปเพราะว่าคนโพสต์เรียกเขาแบบนั้นน่ะอันนี้ฝ้ายก็จัดตัวเองไว้อยู่ในประเภทนี้เหมือนกันนะซึ่งก็ค่อนข้างดิ้นรนที่จะไปประเภทแรกอยู่อะแต่ถ้าถามว่าในความเป็นจริงแล้วอะนักวาดทั้ง2ประเภทอะรับงานที่ไม่ชอบบ้างไหมคำตอบคือใช่ค่ะแม้นักวาดประเภทแรกอะที่เก่งมากๆอะก็ไม่มีทางรู้ได้ว่าลูกค้าที่เข้ามาจะต้องการอะไรแบบเขาจะต้องการเหมือนกันเป๊ะๆไหมก็คือแบบคุณไม่มีวันรู้ได้เลยอะยกเว้นแต่ว่าคุณจะดังมากๆแบบไม่ต้องแคร์อะไรไม่ต้องแคร์เรื่องเงินอะไรแล้วคือแบบคุณสามารถเลือกได้เต็มที่เลยเนาะแต่ว่าถ้าแบบคนทั่วไปอย่างฝ้ายอย่างนักวาดส่วนใหญ่อะไรเงี้ยก็ยังติดเรื่องเงินยังต้องมีข้าวกินยังต้องผ่อนคอมนู่นนี่นั่นต้องจ่ายค่าห้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะควรจะทำไปทั้ง2อย่างนะคะแล้วค่อยๆพุทเอาเฉพาะงานที่เป็นสไตล์ตัวเองจริงๆอ่ะพยายามอย่าโพสจับฉายนะคะไม่งั้นแบบงานที่เข้ามามันก็จะจับฉายตามที่เราโพสเนาะคำถามข้อที่5นะคะพี่ฝ้ายดูมีชีวิตศิลปินในอุดมคติของนักวาดรุ่นน้องหลายคนมากทำยังไงกว่าจะไปถึงจุดนั้นเอาจริงๆชีวิตฝ้ายก็ไม่ได้แบบว่าอู้หูอู้ว้าวอะไรแบบเวอร์วังอะไรขนาดนั้นแค่ตอนนี้อยู่ในจุดที่ทำอะไรตามใจตัวเองได้ไม่ค่อยขัดสนคืออยากกินอะไรก็ได้กินอะไรอยากไปไหนก็ได้ไปเอาจริงๆทุกคนทำได้นะคะนะเราต้องคิดแล้วก็ดีไซน์ชีวิตตัวเองในอนาคตให้ดีๆนะคะแล้วก็ทำงานหนักนะคะเพื่อให้ความฝันเรานั้นเป็นจริงน้ำเน่าว่ะ ข้อ6นะคะแรงบันดาลใจในการวาดภาพของพี่คืออะไรคะก็คือฝ้ายเนี่ยเป็นคนที่ชอบรูปทรงธรรมชาตินะคะชอบรูปทรงดอกไม้ต้นไม้สัตว์ฝ้ายเนี่ยมีพื้นเพเป็นเด็กที่โตมาในสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์นะคะ เป็นฟันแฟกต์อย่างหนึ่งเนาะก็คือโตมาในสวนสัตว์มันก็จะเห็นแบบเห็นตัวแปลกๆเห็นสัตว์เห็นเสืออะไรที่แบบเด็กคนอื่นเขาไม่ค่อยเห็นกันประมาณนั้นเหมือนปลูกฝังมามั้งว่าแบบเราชอบรูปทรงเราชอบสัตว์สวยๆนะอะไรอย่างเงี้ยโตมาก็ชอบวาดอะไรประมาณนี้ข้อ7นะคะพี่ว่างานละเอียดมีคุณค่ากว่างานที่ทำน้อยแต่ได้มากยังไงคะ
ฝ้ายคิดว่าเรื่องคุณค่าของงานน่ะทำมากหรือทำน้อยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์การใช้งานมากกว่าว่าตรงนั้นนะที่นั้นเราและลูกค้าต้องการอะไรมากกว่าประมาณนั้นนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันขึ้นกับความ stand out แล้วก็ความที่เป็น identity ของคนที่สร้างงานชิ้นนั้นๆมากกว่าเนาะมันเหมือนเป็นทางเลือกมากกว่าว่าโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์มันควรจะไปทางไหนเนาะคือไม่มีอะไรแบบว่ามีคุณค่าหรือด้อยค่ามากกว่ากันอะแต่ว่าถ้าคุณทำงานไม่เรียบร้อยใช้เวลาน้อยคนก็จะดูออกนะมันก็กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งแหละคำถามต่อมาข้อที่8นะคะทำยังไงให้มีความกล้าและมั่นใจในการทำงานอย่างนี้ไม่เสื่อมคลายหรือวะ คือควรฝึกตัวเองยังไงให้แบบมีความมั่นใจแล้วก็ควรจะเอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแบบไหนที่สามารถ drive ให้มีแรงบันดาลใจในการทำงานก็ขอตอบเลยนะคะก็หลายคนเนี่ยคิดว่าศิลปินเนี่ยต้องทำให้ตัวเองอารมณ์ดีไปนั่งทำงานในร้านกาแฟมีชีวิตสวยๆงามๆถ่ายรูปลง IG อะไรเงี้ยจริงๆให้ตอบตามความจริงก็คือมันก็ไม่ใช่เสมอไปสำหรับฝ้ายเนี่ยฝ้ายจะเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สามารถผลักดันให้ตัวเองกล้ามากกว่าเหมือนออกจากคอมฟอร์ตโซนนั่นเองก็คือเหมือนอย่างที่บอกไปก็คือต้องลองจนดูอะลองตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเฮ้ยไม่ได้ต้องทำงานอะต้องเอาเงินมาอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถช่วยได้มากจริงๆอะเป็นศิลปินจะมาหวังว่าแบบจะมีชีวิตสวยงามชิลๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะแกต้องลองจับตัวเองลงเรือลำเล็กแล้วก็พายดูเองนะคะประมาณนั้นตอบคำถามเหมือนประชดได้ปะวะไม่ได้ประชดไม่คืนมันจริงๆเว้ยข้อที่9นะคะในช่วงเริ่มต้นในการทำงานของมือใหม่เนี่ยดูมีเรื่องอะไรให้กังวลและคิดมากค่อนข้างเยอะอยากรู้แนวทางการทำงานของพี่ในช่วงแรกเริ่มจนถึงตอนนี้หน่อยค่ะจากประสบการณ์ของฝ้ายนะคะฝ้ายก็มีเรื่องที่คิดมากเหมือนกันนะช่วงแรกๆก็คือหลักๆเลยก็คือเรื่องเงินเนี่ยแหละส่วนแนวทางในการทำงานช่วงแรกๆเนี่ยก็คือฝ้ายไม่เลือกงานเลยค่ะมีใครติดต่อมาทำอะไรก็ถ้าทำได้ก็จะทำแบบทำเกือบหมดตอนที่มีช่วงที่งานหายไปเนี่ยฝ้ายก็รับงานจากเว็บ Upwork ด้วยนะถึงจะเป็นงานที่ไม่ใช่สไตล์ของฝ้ายก็รับนะเมื่อก่อนหรือไม่ก็แบบกลับไปทักลูกค้าเก่าบ้างว่ามีอะไรให้ช่วยไหมคะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทักแบบศิลปินรุ่นพี่บ้างว่าแบบว่าเห็นพี่งานเยอะนะแบบว่ามีอะไรให้หนูช่วยไหมอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นช่วงแรกๆมันก็อย่างนี้แหละเพราะว่ายังเลือกไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าหลังๆมาพอฝ้ายได้แบบโพสต์งานที่เป็นตัวฝ้ายมากขึ้นลูกค้าที่เข้ามาเขาก็จะตรงกลุ่มมากขึ้นมาถึงคำถามท้ายสุดจ้ากว่าจะผ่านมาถึงตอนนี้มีอะไรอยากฝากบอกน้องๆที่รักในงานทางนี้บ้างคะสิ่งที่อยากแนะนำข้อควรระวังก็คืออยากทำอะไรก็ทำเลยค่ะอย่ามีคำว่าเดี๋ยวหรือว่าแต่ฝึกฝนเยอะๆนะอย่าเป็นคนขี้กลัวนะคะแล้วก็เห็นคุณค่าในงานตัวเองให้มากๆนะคะข้อควรระวังนี่ก็คือระวังคนโกงมันมีแบบทำอะไรให้มันรัดกุมนะคะมีสัญญามีรับมาจำอะไรให้เรียบร้อยเป็นกิจจลักษณะนะคะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้าไว้นะคะพวกเทคโนโลยีพวก IT อะไรอย่างเงี้ยต้องเรียนรู้เข้าไว้นะเพราะว่าโลกเราแบบเปลี่ยนไปเยอะเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้ศิลปะมันไม่ได้มีแต่ในกระดาษแล้วว่ามันไปอยู่ในจอซะเยอะแล้วเนาะฝากไว้ด้วยนะคะกล้าฝันแล้วก็ลงมือทำนะจ๊ะเราว่าเราไปประกวด Miss Universe ได้แล้วอะ ตอบคำถามเยอะเวอร์ส่งท้ายนะคะก็คือคำตอบที่ฝ้ายได้ตอบไปทั้งหมดเนี่ยก็คือมาจากประสบการณ์และมุมมองของฝ้ายนะคะศิลปินท่านอื่นหรือว่าเพื่อนๆอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปเนาะยังไงก็เล่าให้ฟังกันบ้างเนาะหวังว่าวิดีโอนี้ฝ้ายได้ไขข้อข้องใจหรือว่าช่วยให้คนที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ฝ้ายได้ประสบมาได้รู้สึกดีขึ้นนะว่าเฮ้ยคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคนอื่นเขาก็เป็นกันโอเคเท่านี้แหละมีคำถามอะไรเมนไว้ได้เลยเนาะโอเคบาย